กราบสวัสดีทุกท่านนะครับกับผมนัทตัวแทนจาก ID Group Channel ครับในวันนี้ครับผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของ Water Footprint นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่นำมาเสนอในทุกสัปดาห์นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับหลายคนคงคุ้นเคยกับคำว่า Carbon Footprint ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญนะครับที่หลายประเทศนำมาใช้ในการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับอันนำไปสู่การกระตุ้นให้มีการจัดการเพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการผลิตนั่นเองครับ Water Footprint นะครับเป็นค่าชี้การใช้น้ำนะครับของผู้ผลิตหรือผู้บริโภคนั่นเองครับซึ่งหมายถึงปริมาณน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยคำนวณปริมาณน้ำจากผลรวมของทุกขั้นตอนของการผลิตสินค้าและบริการซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อปีหรือลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อปีทั้งนี้ Water Footprint ถือเป็นค่าชี้วัดที่ชัดเจนเพราะนอกจากจะแสดงปริมาณน้ำใช้และปริมาณน้ำเสียที่ปล่อยออกมาแล้วยังแสดงสถานที่และระยะเวลาที่เกิดการใช้น้ำอีกด้วยครับ Water Footprint สามารถแยกเป็น3ส่วนได้ดังนี้ฮะคือ Blue Water Footprint หรือรอยเท้าน้ำสีฟ้าซึ่งก็คือปริมาณน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งแหล่งผิวดินเช่นน้ำในแม่น้ำทะเลสาบรวมทั้งน้ำในอ่างกักเก็บน้ำต่างๆและแหล่งน้ำใต้ดินได้แก่น้ำบาดาลที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคครับ 2. Green Water Footprint หรือรอยเท้าน้ำสีเขียวซึ่งหมายถึงน้ำที่อยู่ในรูปแบบของความชื้นในดินนะครับที่ถูกนำไปใช้ในการผลิตสินค้าและบริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการผลิตพืชผลทางการเกษตรการทำป่าไม้และทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ครับ 3. Gray Water Footprint รอยเท้าน้ำสีเทาซึ่งก็คือน้ำหรือปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตสินค้าและบริการซึ่งคำนวณจากปริมาณน้ำที่ใช้ในการบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดีตามค่ามาตรฐานครับประโยชน์ของ Water Footprint นะครับการมีข้อมูล Water Footprint ที่ถูกต้องจะช่วยให้ผู้บริโภคและภาคธุรกิจเข้าใจว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้การใช้น้ำเป็นไปอย่างยั่งยืนและเป็นธรรมมากขึ้นครับสำหรับผู้ผลิตการนำกลยุทธ์การลดการใช้น้ำ Water Footprint มาใช้จะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและสร้างจุดแข็งให้กับบริษัทหรือผลิตภัณฑ์นั้นครับเพราะแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมีความรับผิดชอบต่อสังคมการลด Water Footprint ในการผลิตสินค้ายังช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาการขาดแคลนน้ำซึ่งจะมีผลกระทบต่อภาคธุรกิจโดยตรงและยังเป็นการเตรียมความพร้อมในภาครัฐนะครับเพื่อออกกฎหมายบังคับเกี่ยวกับ Water Footprint ในอนาคตครับสำหรับผู้บริโภคนะครับการระบุข้อมูล Water Footprint บนฉลากสินค้าจะช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภคตระหนักถึงความสำคัญของการใช้น้ำในการผลิตสินค้าแต่ละชนิดครับโดยผู้บริโภคอาจหันไปเลือกซื้อสินค้าที่มี Water Footprint น้อยแทนสินค้าที่มี Water Footprint มากนะครับหรือผู้บริโภคอาจเลือกซื้อสินค้าแบบเดิมแต่เลือกจากแหล่งผลิตหรือวิธีการผลิตที่มี Water Footprint ต่ำกว่าแทนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับไปสู่ทางเลือกของสินค้าที่มี Water Footprint ต่ำจะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำของโลกและนำไปสู่แนวทางการบริโภคที่ยั่งยืนมากขึ้นครับทีนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าในแต่ละผลิตภัณฑ์นั้นมีการใช้ปริมาณน้ำในการผลิตเท่าไหร่นะครับตั้งแต่กระบวนการต้นถึงปลายขั้นตอนการผลิตสำหรับกาแฟ1แก้วนะครับก็จะระบุว่าใช้น้ำ37แกลลอนหรือ140ลิตรแฮมเบอร์เกอร์1ชิ้นนะครับจะใช้น้ำ634แกลลอนหรือ 2,396 ลิตรรถยนต์1คันจะใช้น้ำในการผลิต 39,090 แกลลอนหรือ 147,760 ลิตรไข่ไก่2ฟองนะครับใช้น้ำ72แกลลอนหรือ272ลิตรในการผลิตครับขวดพลาสติกทั่วไปนะครับจะใช้น้ำในการผลิต 1.5 แกลลอนหรือ 5.6 ลิตรครับเนื้อวัว1ปอนด์นะครับจะใช้น้ำในการผลิต 1,500 แกลลอนหรือ 5,670 ลิตรครับอ้างอิงจากสำนักจัดการควบคุมน้ำนะครับกรมควบคุมมลพิษครับและถัดมาครับขอหยิบยกตัวอย่างนะครับบริษัทที่มีการลดการใช้น้ำนะครับซึ่งคือบริษัท Stoll นะครับบริษัทสัญชาติเยอรมนีครับผู้ผลิตเคมีภัณฑ์และเครื่องหนังครับโดยบริษัท Stoll นะครับได้ใช้โมเดล ESG นะครับที่จะประกอบไปด้วย Environment Social และ Governance ครับวัตถุประสงค์เพื่อลดการใช้ทรัพยากรนะครับและเพิ่มสัดส่วนของ Renewable Energy นะครับลดปริมาณของเสีย
อีกทั้งลดการใช้พลังงานลงนะครับซึ่งสอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG ครับโดยค่าการใช้น้ำของบริษัท Stork นะครับในปี 2019 จะอยู่ที่ 336,649 ลูกบาศก์เมตรครับและเมื่อปี 2020 จะอยู่ที่ 273,045 ลูกบาศก์เมตรซึ่งปริมาณส่วนต่างที่ลดลงได้ทั้งหมดคือ 57,604 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นปริมาณการลดการใช้น้ำที่เยอะมากนะครับอย่างไรก็ตามครับการแสดงคาร์บอนฟุตปรินท์หรือวอเตอร์ฟุตปรินท์บนผลิตภัณฑ์อย่างเดียวอาจไม่เพียงพอต่อการสื่อสารว่าเป็นสินค้ารักสิ่งแวดล้อมหรือไม่แต่อยู่ที่ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับโดยฉลากเป็นการบ่งบอกถึงกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากน้อยแค่ไหนปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่และใช้น้ำไปเท่าไหร่ครับรวมถึงตัวชี้วัดความยั่งยืนของผลิตภัณฑ์นั้นๆซึ่งเมื่อผู้ผลิตทราบว่าผลิตภัณฑ์ของตนปล่อยก๊าซหรือใช้ทรัพยากรมากในกระบวนการไหนก็จะสามารถเข้าไปแก้ปัญหาและลดการใช้ทรัพยากรได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องของ water footprint นะครับในคลิปถัดไปนะครับกับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูในเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพนะครับหรือ bio economy นั่นเองครับผมถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ